วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food ใบชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลค่ะสูตรเค้กโรลเนื้อนุ่มวานิลาสอดไส้ช็อกโกแลตกานาดเนื้อเค้กนุ่มมากสูตรเค้กง่ายๆเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะมาแยกไข่ก่อนใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวเสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยนมสดและน้ำมันพืชแล้วก็กลิ่นวานิลาจะใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนราหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยตะกร้อมือเมื่อคนจนเข้ากันดีต่อไปก็ใส่แป้งค่ะจะใช้เป็นแป้งเค้กบัวแดงเพื่อนจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้เสร็จแล้วก็ร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วเสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้พายปาดส่วนผสมมารวมกันแล้วก็พักไว้ค่ะต่อไปก็มาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้เสร็จแล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแจ็คแบ่งใส่3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีเมื่อใส่น้ำตาลทรายจนหมดเราก็จะตีไข่ขาวต่อตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเสร็จแล้วให้ตีต่ออีกประมาณ30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศต่อไปก็นำไข่ขาวที่ตีได้นี้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยตักมาส่วนหนึ่งแล้วก็คนตะร่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือจะใช้ไม้พายหรือว่าจะใช้ตะกร้อมือก็ได้เอาที่เพื่อนๆถนัดเสร็จแล้วก็เทกลับไปในชามไข่ขาวเดิมแล้วก็คนตะร่อมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งโดยจะต้องทำด้วยความเบามือและทำด้วยความรวดเร็วหากคนตะร่อมนานเกินไปอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเราไม่นุ่มฟูได้เสร็จแล้วเราก็ตักส่วนผสมส่วนหนึ่งมาผสมกับผงโกโก้เพื่อเอาไว้ทำลายใส่ผงโกโก้ลงไปประมาณ1/4 ช้อนชาแล้วก็คนให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีก็นำไปเทใส่ถุงบีบไว้เมื่อเวลาจะใช้เราก็ตัดปลายถุงส่วนผสมที่เหลือนำไปเทใส่ถาดวันนี้จะใช้เป็นถาด 10x10 สูง1นิ้วใส่ส่วนผสมลงไปทั้งหมดแล้วก็เกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดจะใช้ไม้พายหรือว่าจะใช้ที่ปาดเค้กก็ได้หรือจะใช้วิธีกลิ้งๆแบบนี้เพื่อให้เค้กเรียบเสมอกันแล้วก็อย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศเสร็จแล้วเราจะมาทำลายด้านบนกันค่ะส่วนผสมที่เราผสมกับผงโกโก้แล้วก็ใส่ถุงไว้นำมาตัดปลายถุงแล้วก็บีบเป็นลวดลายดูตามคลิปเลยนะคะบีบเป็นเส้นแบบนี้จนทั่วหน้าเค้กเลยค่ะเสร็จแล้วต่อไปเราก็ใช้ไม้ปลายแหลมกรีดเบาๆบนผิวเค้กเพื่อทำลายแบบนี้ค่ะดูตามคลิปเลยตกแต่งลวดลายบนหน้าเค้กเสร็จแล้วเราก็นำเข้าอบได้เลยค่ะวันนี้แจ็คอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ14นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัวจากนั้นแจ็คก็จะนำเค้กออกจากพิมพ์โดยยกเค้กออกมาแบบนี้ดึงกระดาษรองอบออกเสร็จแล้วก็พักเค้กไว้จนเย็นระหว่างนี้เราก็ไปทำช็อกโกแลตกานาดกันค่ะใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงไปในวิปปิ้งครีมร้อนแช่ไว้ประมาณ1นาทีเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะคนจนกระทั่งดาร์กช็อกโกแลตละลายหมดเสร็จแล้วแจ็คก็จะนำไปแช่เย็นเพื่อให้ช็อกโกแลตกานาดเสร็จตัวในตู้เย็นประมาณ30นาทีเมื่อช็อกโกแลตเซ็ตตัวดีแล้วและเค้กก็เย็นแล้วเราก็มากลับด้านเค้กเพื่อจะม้วนเค้กกันค่ะกลับด้านเค้กเราก็ดึงกระดาษรองอบออก
จะได้เนื้อเค้กที่เนียนสวยแบบนี้เลยค่ะเสร็จแล้วตัดปลาย2 ด้านออกพร้อมที่จะม้วนนำช็อกโกแลตกานาชที่เราทำไว้ราดบนผิวเค้กให้ทั่วเลยค่ะเสร็จแล้วก็ใช้ไม้พายปาดให้ทั่วปาดให้ช็อกโกแลตเรียบเสมอกันแล้วก็ทั่วเค้กเสร็จแล้วก็ลงมือม้วนกันได้เลยค่ะเค้กโรลสูตรนี้ม้วนง่ายเนื้อเค้กนุ่มไม่แตกหักได้ง่ายๆเพื่อนๆลองม้วนกันดูค่ะม้วนเค้กเสร็จแล้วก็จะขมวดปลายทั้ง2 ด้านแล้วก็นำไปพักไว้ในตู้เย็นเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวประมาณ1 ชั่วโมงค่ะพักจนเค้กเซ็ตตัวดีแล้วเราก็นำเค้กออกมาจากกระดาษแล้วก็มาตัดแบ่งตามต้องการได้เลยค่ะเนื้อเค้กสูตรนี้นุ่มมากลายไม่ลอกแล้วไส้ช็อกโกแลตกานาชก็อร่อยมากๆตัวเนื้อเค้กเองก็หวานน้อยเนื้อนุ่มเข้ากับช็อกโกแลตกานาชสุดๆจากนั้นก็ตัดแบ่งตามต้องการได้เลยค่ะทำเค้กโรลสูตรไหนยังไม่สำเร็จยังม้วนไม่สำเร็จหรือยังไม่ถูกใจก็ลองทำเค้กโรลวานิลาไส้ช็อกโกแลตกานาชสูตรนี้ทำง่ายอร่อยทำกินเองหรือว่าจะทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ